บายดีสบายดีและสวัสดีเนาะป้าฝนตกแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องถ้าลมฝนตกเลยกำลังจะเก็บห้างเนาะย่านถ้าย่านพายุมาฮอดแล้วฝนตกแห้งเลยเออฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจบ่าวจะมั่มเด้อกดติดตามบ่าวจะมั่มกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประพลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจะมั่มเนาะฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องเงียบเลยลูกค้าอายุฮอดลาวแล้ว